สวัสดีครับทุกคนหมิวเติมใจนะครับวันนี้ผมขอนั่งเล่าเรื่องให้ฟังยาวๆเหมือนเรามานั่งจิบกาแฟด้วยกันเรื่องที่ผมจะเล่านี่ผมตั้งใจมากเพราะมันคือสิ่งที่ผมเชื่อว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณเกี่ยวกับการเก็บเงินไปตลอดชีวิตหลายคนอาจเคยได้ยินมาว่าถ้าอยากรวยต้องเสี่ยงต้องลงทุนในสิ่งที่หวือหวาต้องกระโดดเข้าหาตลาดที่คนพูดถึงกันเยอะๆ แต่สิ่งที่ผมจะเล่าในวันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันคือเส้นทางที่ผมอยากเรียกว่ารวยอย่างมั่นคง รวยแบบไม่ต้องเสี่ยงสูง ไม่ต้องลุ้นทุกวันว่าพรุ่งนี้จะหมดตัวไหม และที่สำคัญมันเป็นวิธีที่คนธรรมดาอย่างเราทำได้จริง ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานเงินเดือนแม่ค้าฟรีแลนซ์หรือข้าราชการก็ตาม ผมอยากให้คุณเริ่มฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างนะครับ ลองวางความคิดเก่าๆเกี่ยวกับการเก็บเงินไว้ก่อน แล้วนึกภาพตัวเองในอนาคต วันที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน ไม่ต้องวิ่งหาเงินใช้เดือนชนเดือน ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ ลองนึกภาพว่าคุณตื่นเช้ามาในบ้านที่ไม่มีหนี้เปิดบัญชีแล้วเห็นตัวเลขที่มากพอจะทำให้คุณยิ้มได้ทั้งวัน นั่นแหละครับ คือภาพปลายทางที่เรากำลังจะไปด้วยกันในวันนี้ ผมขอเริ่มด้วยเรื่องของพี่ต้นอีกครั้ง เพราะเรื่องของเขามันเหมือนหนังสือสอนการเงินเล่มมีชีวิต พี่ต้นเป็นพนักงานบัญชีธรรมดา เงินเดือน15,000เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ไม่มีใครคาดคิดว่าเขาจะมีเงินเก็บกว่า20 ล้านในวันนี้ แถมไม่เคยลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงสูงเลยสักครั้ง พี่ต้นเล่าว่าเขาเริ่มจากสิ่งเล็กๆ คือเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงินเก็บ จากเดิมที่รอให้เหลือค่อยเก็บ เขาก็เปลี่ยนเป็นเก็บก่อนใช้ และเขาทำมันทุกเดือนอย่างไม่เคยพลาดแม้แต่ครั้งเดียว เขามีสิ่งที่เรียกว่าสูตร3ชั้น เงินชั้นแรกคือเงินสำรองฉุกเฉิน เขาเก็บไว้ 6-12 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือน เพื่อให้มั่นใจว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่ต้องไปกู้เงินดอกแพงหรือขายทรัพย์สินขาดทุน ชั้นที่2คือเงินเก็บปลอดภัยสร้างดอกเบี้ยอย่างฝากประจำปลอดภาษีหรือพันธบัตรรัฐบาล ชั้นที่3คือเงินลงทุนเสี่ยงต่ำเพื่อเอาชนะเงินเฟ้อ เช่นกองทุนตราสารหนี้หรือ REITs ที่จ่ายปันผลสม่ำเสมอ ทั้งหมดนี้เขาจัดสรรแบบมีวินัยและไม่เคยข้ามขั้น แต่พี่ต้นไม่ใช่คนเดียวที่ทำได้ ผมมีอีกหลายเรื่องที่อยากให้คุณฟัง เช่น พี่แหม่มแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวในตลาด พี่แหม่มไม่มีรายได้แน่นอน แต่เธอใช้วิธีง่ายๆมาก ทุกเย็นหลังเก็บร้าน เธอจะหยิบเงิน200 บาทใส่กระปุก วันไหนขายดีใส่500 บาท เดือนหนึ่งก็เอาเงินนี้ไปฝากประจำ ทำแบบนี้ต่อเนื่อง15 ปี ทุกปีเธอจะเพิ่มจำนวนเงินเก็บขึ้นนิดหน่อยตามรายได้ จนวันนี้เธอมีเงินเก็บกว่า 1.2 ล้าน และไม่มีหนี้เลย เธอบอกว่าเคล็ดลับไม่ใช่การหาเงินเยอะ แต่เป็นการหักเงินเก็บก่อนใช้เสมอ หรือคุณสมชายข้าราชการเกษียณที่ผมรู้จัก เขาเริ่มเก็บเงินตั้งแต่อายุ 25 แบ่งเงินเดือน 20% เข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเสมอ และเก็บเงินโบนัสทุกปีไว้ลงทุนในพันธบัตร พอถึงวันเกษียณเขามีเงินก้อนใหญ่พอจะใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องพึ่งลูกหลาน เขายิ้มและบอกผมว่าสิ่งที่ทำให้ผมสบายใจไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่คือการรู้ว่าผมวางแผนชีวิตไว้ดีตั้งแต่ต้น แม้แต่เพื่อนผมที่เป็นฟรีแลนซ์อย่างไม้ก็ใช้หลักคล้ายๆกัน ไม้มีรายได้ไม่แน่นอน แต่เขาแบ่งบัญชีออกเป็น4 บัญชี คือค่าใช้จ่ายประจำ เงินเก็บ เงินลงทุน และบัญชีความสุข บัญชีความสุขคือเงินที่เอาไว้ใช้ทำสิ่งที่ชอบ เช่น ซื้อหนังสือ ดูคอนเสิร์ต หรือเที่ยวพักผ่อน เขาบอกว่ามันทำให้เขาไม่รู้สึกว่าการเก็บเงินคือการตัดความสุขออกไป แต่เป็นการบริหารความสุขให้พอดี ผมอยากให้คุณเห็นภาพว่าไม่ว่าคุณจะมีรายได้เท่าไหร่ อาชีพอะไร หลักการนี้ใช้ได้เสมอ เพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการหาเงินเยอะ
แต่มันขึ้นอยู่กับการจัดการเงินที่มีอยู่ให้ดี ทีนี้ลองคิดเล่นๆ สมมุติคุณเก็บเดือนละ 5,000 บาท ลงในสินทรัพย์เสี่ยงต่ำที่ให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 4% ต่อปี ผ่านไป 10 ปี คุณจะมีเงินประมาณ 740,000 บาท และถ้าเก็บ 20 ปีจะกลายเป็นเกือบ 1.9 ล้าน ถ้าเป็นเดือนละ 10,000 บาท ตัวเลขก็จะเป็น 1.47 ล้านใน 10 ปี และ 3.7 ล้านใน 20 ปี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องเสี่ยงเกินไป หลายคนถามผมว่า แล้วเราจะเริ่มยังไงดี คำตอบง่ายมาก เริ่มจากการเงินเก็บทันทีที่รายได้เข้ามา จะเป็น 10% 20% หรือ 30% ก็แล้วแต่ความสามารถ เริ่มจากน้อยได้ แต่ต้องสม่ำเสมอ และต้องแยกเงินเก็บออกจากเงินใช้ให้เด็ดขาด ผมอยากให้คุณลองทบทวนตัวเองดูว่า ทุกวันนี้เรารอให้เหลือค่อยเก็บ หรือเก็บก่อนใช้ เพราะนี่แหละครับ คือเส้นแบ่งระหว่างคนที่เก็บเงินได้ กับคนที่เก็บเงินไม่ได้ อย่าลืมนะว่า การเก็บเงินไม่ใช่เรื่องของตัวเลข แต่คือการสร้างนิสัย และนิสัยนี่แหละครับที่จะอยู่กับคุณไปตลอดชีวิต ลองนึกภาพอีก 10-15 ปีข้างหน้า คุณอยู่ในบ้านที่ไม่มีหนี้ มีเงินก้อนพอจะดูแลตัวเองและครอบครัว คุณไม่ต้องกังวลว่าจะมีเงินพอไหมเมื่อแก่ขึ้น คุณใช้ชีวิตแบบไม่ต้องวิ่งหาเงินตลอดเวลา คุณว่าภาพนั้นคุ้มค่ากับการเริ่มเก็บวันนี้ไหมครับ ถ้าคำตอบคือใช่ งั้นเริ่มเลยครับ เก็บก่อนใช้ วางแผนให้ชัด ทำให้สม่ำเสมอ แล้วคุณจะขอบคุณตัวเองในอนาคต และถ้าคุณชอบแนวคิดนี้ ฝากกดติดตามเหมียวเมาส์พอดแคสต์ Better Me ด้วยนะครับ ทุกสัปดาห์เราจะมานั่งคุยกันแบบนี้ เพื่อให้คุณเก็บเงินเก่งขึ้น ใช้เงินสลาดขึ้น และใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากใช้ โดยไม่ต้องเสี่ยงเกินไปครับ